ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 5 พายุโซนร้อนโคนีจ่อขึ้นฝั่งเวียดนามพรุ่งนี้ภาคอีสานมีฝนลมแรงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 5 แจ้งเตือนพายุโซนร้อนโคนีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจ่อขึ้นฝั่งเวียดนามพรุ่งนี้มีผลกระทบตั้งแต่ 5-7 พฤศจิกายน 2563 4 พฤศจิกายน 2563 พายุโซนร้อนโคนีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 โดยนางสาวกรวี สิทธิชีวภาครองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุโซนร้อนโคนีพายุระดับ 3 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 5-7 พฤศจิกายน 2563 ฉบับที่ 5 ลงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 เมื่อเวลา 04.00 น.ของวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 พายุโซนร้อนโคนีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางที่ลัติจูด 14.7 องศาเหนือลองติจูด 113.7 องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับส่งผลให้ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรงจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงประกาศณวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 เวลา 05.00 น.